สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มีเพื่อนๆแนะนำมาว่าอยากให้เราสอนวิธีการทำเสื้อป่าๆให้หน่อยนะคะก็จะเป็นเสื้อลักษณะคอปกจีนหรือเสื้อคอตั้งนะคะแขนยาวติดกระดุมหน้าแล้วก็มีจับกลีบด้านหลังใครที่อยากให้เราช่วยสอนวิธีการทำเสื้อแบบไหนก็สามารถติดต่อเราได้ตามช่องรายละเอียดด้านล่างเลยนะคะทำแพทเทิร์นขนาดเข้ากับครึ่งหนึ่งของขนาดจริงนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูตัวเลขที่เราบอกไม่ต้องมองไม้บรรทัดเรานะเริ่มแรกมาเลยเราจะวัดจากริมหน้ากระดาษตรงริมกระดาษตรงนี้เข้าไป10 เซนติเมตรจากริมกระดาษด้านบนนะเราจะวัดลงมา10 เซนติเมตรตรงนี้นะจะเป็นจุดคอจากจุดคอเราจะมาหาความยาวหน้าความยาวหน้าใครได้เท่าไหร่ก็วัดลงมานะทุกคนจากความยาวหน้าเราจะวัดลงมา20 เซนติเมตรจะเป็นเส้นสะโพกล่างให้ดูจากตัวเลขที่เราบอกนะทุกคนอย่ามองตัวเลขไม้บรรทัดเรานะตรงนี้นะทุกคนเราลืมบอกไปว่าความยาวหน้าที่เราวัดลงมาตรงนี้จะเรียกว่าเส้นเอวจากเส้นเอววัดลงมา20 เซนติเมตรจะเป็นเส้นสะโพกล่างต่อไปเราจะนำเส้นเอวกับเส้นสะโพกล่างมาหาร2ได้เท่าไหร่นะทุกคนก็จะเท่ากับเส้นสะโพกบนต่อไปนะทุกคนกลับมาดูจุดนี้ตรงจุดคอกับตรงเส้นเอวได้เท่าไหร่ให้แบ่งครึ่งคือหาร2วัดได้เท่าไหร่นะของเราได้ตรงนี้จะเรียกว่าเส้นอกนะทุกคนต่อไปจากจุดคอกับเส้นอกวัดได้เท่าไหร่ให้หาร2นะหรือว่าแบ่งครึ่งตอนนี้เราก็ได้เส้นต่างๆแล้วนะเราจะมาทำด้านหน้ากันก่อนต่อไปนะทุกคนกลับมาดูที่จุดคอของเราเราจะนำรอบคอบวก3ก็คือบวกรวมนะทุกคนนำมาหาร6แล้วก็บวกด้วย0.5ใครวัดได้เท่าไหร่ก็ตีเส้นจากจุดคอออกมาตรงนี้นะจะเรียกว่าคอกว้างหรือใครจะใช้เป็นขนาดมาตรฐานก็ได้ก็คือ6.5ต่อไปคอตั้งนะทุกคนคอตั้งก็คือเราจะขีดจากจุดตรงนี้ที่เราวัดเข้ามาขีดขึ้นมาตรงนี้ให้นำรอบคอบวก3หาร6และก็บวก1หรือใครจะใช้เป็นขนาดมาตรฐานก็คือวัดขึ้นมา7 เซนติเมตรได้เลยจากเส้นนี้นะเราจะแบ่งครึ่งหรือวัดได้เท่าไหร่ให้นำมาหาร2ถ้าใครได้เท่าไหร่ก็ติ๊กออกมาจุดนี้นะที่เราแบ่งครึ่งวัดเข้าไปเท่ากับความกว้างของไหล่หาร2ใครวัดได้เท่าไหร่นะก็เริ่มจากจุดตรงนี้นะจุดเส้นเนี่ยเส้นกึ่งกลางหน้าที่เราวาดเอาไว้ตอนแรกวัดเข้ามาเลยผ่านเส้นตรงนี้นะที่เราวัดเข้ามาตรงเนี้ยวัดตรงเนี้ยครึ่งหนึ่งเนี่ยตรงนี้นะเราจะเรียกว่าเส้นไหล่จากจุดตรงนี้เราจะตีเส้นเฉียงลงมาตรงนี้เลยนะตรงนี้จะเรียกว่าจุดเส้นลาดไหล่ต่อไปนะทุกคนเราจะมาหารอบอกกันก่อนนะทุกคนมาดูที่ตรงนี้คือเส้นอกของเรานะให้นำรอบอกบวกหลวมใครต้องการหลวมเท่าไหร่ก็ได้นะตัวนี้เราจะบวกหลวมอยู่ที่8 เซนติเมตรและนำมาหาร4แต่ชิ้นหน้านะทุกคนเราจะทำชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังเพราะฉะนั้นเราจึงจะบวกชิ้นหน้าเข้ามาอีก1 เซนติเมตรนะใครจะวัดได้เท่าไหร่ก็ให้ขีดเส้นนี่ตรงนี้นะจากจุดกึ่งกลางวัดเข้ามามาดูจุดตรงสะโพกกันนะสะโพกของใครวัดได้เท่าไหร่ให้นำมาบวกรวมเราจะบวก8เหมือนกันนำมาหาร4และก็มาบวก1เพราะเราจะทำชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังนะใครวัดได้เท่าไหร่ก็ให้วัดออกไปเท่ากับจำนวนที่เราคำนวณได้นี่นะทุกคนเราจะขีดเส้นอกกับเส้นสะโพก
ต่อไปมาดูเส้นบ่าหน้ากันนะทุกคนให้นำบ่าหน้าของเราใครวัดบ่าหน้ากว้างได้เท่าไหร่ให้นำมาหาร2และก็บวกไป 0.5 นะทุกคนหรือใครไม่ได้วัดบ่าหน้านะตัวนี้เราไม่ได้วัดบ่าหน้ามานะเดี๋ยวดูวิธีการนะทุกคนเราจะทำอย่างนี้นะจากเส้นไหล่ตรงนี้เห็นไหมที่เราวัดมาขีดเส้นเนี้ยลงมาบางๆขีดเส้นเนี้ยมาจนถึงเส้นอกบางๆไว้ก่อนแล้ววัดจากตรงเนี้ยเข้ามา1 เซนติเมตรนะวัดเข้ามา1 เซนติเมตรและเราก็จะขีดวงแขนตอนนี้เราก็ได้โครงเสื้อมาตรฐานชิ้นหน้าแล้วนะทุกคนต่อไปเราจะมาทำโครงเสื้อมาตรฐานชิ้นหลังกันเดี๋ยวเราจะมาหากึ่งกลางด้านหลังกันนะเราจะใช้เท่ากับความกว้างของสะโพกชิ้นหน้าเลยขีดเส้นขึ้นไปเลยทุกคนจากจุดตรงนี้นะจุดตรงนี้ลากเส้นตรงไปแพทเทิร์นตัวนี้ทำเสร็จแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะทุกคนไม่ต้องมีการมาปรับอะไรอีกยกเว้นตัดปิดเก็บวงแขนเท่านั้นอันนี้เราขีดไปบางๆตรงนี้นะจากจุดตรงนี้นะเป็นจุดเส้นกึ่งกลางด้านหลังนะทุกคนจากจุดตรงนี้เป็นจุดคอหลังเราจะวัดเข้ามาเท่ากับรอบคอบวก3แล้วก็หาร6บวก1หรือใครจะใช้เป็นขนาดมาตรฐานก็ได้ก็คือ7 เซนติเมตรต่อไปเราจะวัดขึ้นมา2 เซนติเมตรนะทุกคนวัดขึ้นมาเท่ากับ2 เซนติเมตรและจากจุดตรงนี้เราจะวัดลงมา2 เซนติเมตรเหมือนกันตรงนี้เราจะขีดบางๆเอาไว้เนาะบางๆนี่นะเราจะวัดออกมานะทุกคนบางๆเลยไม่ต้องยาวมากทำเป็นบางๆตรงนี้จะเป็นจุดตรงเชื่อมเส้นเขาเรียกว่าเส้นลาดไหลนะกลับมาดูด้านหน้าของเรานะวัดจากเส้นลาดไหลตรงนี้นะทุกคนว่าได้เท่าไหร่ใครวัดได้เท่าไหร่ก็มาวาดเส้นลาดไหลด้านหลังให้เท่ากับเส้นลาดไหลของด้านหน้านะปรับตรงนี้นะทุกคนใครวัดได้เท่าไหร่เมื่อกี้เราวัดได้ 6.5 ก็วัดจากตรงนี้มาจนถึงเส้นตรงนี้ที่เราขีดออกมาจากตรงนี้นะเราก็ได้เส้นไหลของชิ้นหลังเรียบร้อยแล้วนะทุกคนตรงนี้คือจุดคอนะกลับมาดูเส้นอกกันก่อนนะทุกคนเส้นอกตรงนี้นะเราจะมาหาขนาดอกกันก่อนนำรอบอกบวกหลวมหาร4แล้วก็ลบ1นะทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็วัดออกมานะมาดูที่เส้นสะโพกเหมือนกันนะทุกคนใครวัดสะโพกได้เท่าไหร่นะทุกคนให้นำมาบวกหลวมหาร4และก็ลบ1ใครวัดได้เท่าไหร่ก็ขีดออกมานะแล้วก็ขีดเส้นเชื่อมกันเลยตอนนี้เรายังไม่ได้เส้นบ่าหลังนะทุกคนจากจุดตรงเนี้ยจุดคอตรงเนี้ยกับจุดเส้นอกตรงเนี้ยวัดนะทุกคนใครวัดได้เท่าไหร่นะให้นำมาหาร2หรือแบ่งครึ่งนะตรงนี้แล้วก็วัดแล้วก็ขีดเส้นออกมาขีดเส้นออกมาตรงนี้นะทุกคนจะเป็นบ่าหลังจะเท่ากับความกว้างของบ่าหลังนะทุกคนและก็หาร2ใครได้เท่าไหร่ก็ขีดเส้นออกมาหรือจะใช้วิธีนี้ก็ได้เราขีดเส้นบ่าหลังออกมาก่อนเบาๆก่อนนะจากจุดตรงนี้นะเส้นลาดไหลจุดไหลตรงเนี้ยเราจะขีดเส้นลงมาจนถึงเส้นอกตรงนี้นะเราจะขีดมาเส้นบางๆก่อนนะจนถึงจุดอกตรงนี้และเราจะวัดเข้าไป 0.5 จากจุดตรงนี้นะจากนี้วัดตรงนี้นะคือเส้นบ่าหลังจะวัดเข้าไป 0.5 นะทุกคนเราก็จะได้จุดตรงนี้เป็นเส้นบ่าหลังแล้วโค้งวงแขนเสื้อได้เลยทุกคนเราได้วงแขนทางด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเราจะไม่ได้โค้งคอหน้ากับคอหลังนะเดี๋ยวเราจะไปโค้งตอนที่เราทำแบบเสื้อนะอันดับแรกนะเราจะหาความยาวของเสื้อกันก่อนใครอยากได้ความยาวเสื้อขนาดไหนก็วัดลงมาได้เลยวัดตรงนี้นะทุกคนจากจุดคอวัดลงมาเท่ากับความยาวที่เราต้องการเสื้อตัวนี้นะจะอยู่ประมาณเส้นสะโพกบนนี้นะเราจะใช้ตรงนี้เลยเป็นเส้นสะโพกบนตรงนี้
ด้านข้างตรงนี้นะให้วัดขึ้นมา1 เซนติเมตรแล้วก็โค้งขึ้นไปได้เลยชิ้นหลังก็เหมือนกันอันนี้คือเส้นสะโพกบนนะก็วัดขึ้นมา1 เซนติเมตรเท่ากันเลยแล้วก็โค้งได้เลยทุกคนต่อไปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาวาดคอกันจากตรงนี้นะเราจะเรียกว่าเส้นข้างคอนะตรงนี้นะเราจะวัดตรงนี้ออกไป 0.5 เซนติเมตรหรือใครต้องการความกว้างของคอเสื้อแล้วให้เสื้อใส่สบายๆหน่อยก็วัดออกมาได้1 เซนติเมตรก็ได้นะเป็นคอลึกตรงนี้นะเราจะวัดลงมาเท่ากับ 1.5 เซนติเมตรนะหรือใครที่ชอบคอกว้างใส่สบายก็วัดลงมาได้ถึง2 เซนติเมตรนะจากจุดตรงนี้นะและเราจะโค้งคอออกมาได้เลยทุกคนไม่ต้องโค้งคอให้มันกลมมากนะเพราะว่าเวลาตอนที่เราไปใส่ปกอะมันเดี๋ยวมันจะใส่ยากให้ออกแบบลักษณะวีนิดนึงแต่ก็ไม่ได้วีมากขนาดนั้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาปิดวงแขนเสื้อกับปิดคอเสื้อกันเพื่อไม่ให้วงแขนเสื้อมันอ้าแล้วก็ไม่ให้คอเสื้อมันอ้าเวลาใส่แล้วมันจะได้แนบไปกับตัวปกตินะทุกคนเวลาทำแพทเทิร์นเวลาปิดวงแขนเสื้อใช่ไหมหรือว่าจะปิดเก็บคอเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเราจะปิดออกไปตีเฉียงไปอย่างเงี้ยออกไปตีเฉียงอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็จะเปิดเพื่อว่าให้ตรงชายเสื้อมันบานแต่ตัวเนี้ยเราอยากทำให้เสื้อมันแบบกระชับเสื้อพอดีตัวแล้วเราไม่อยากให้ชายเสื้อมันบานเพราะงั้นเราจากตรงเนี้ยจุดบ่าตรงเนี้ยตรงนี้เราจะวัดลงมา1 เซนติเมตรนะทุกคนใครที่หน้าอกใหญ่อย่างเงี้ยก็คือวัดออกมาได้เลยถึง2 เซน3 เซนก็ได้ใครที่หน้าอกเล็กนะเราแนะนำอยู่ที่1 เซนถึง 1.5 เซนติเมตรนะตรงนี้นะแล้วก็จากจุดบ่าตรงนี้ก็ตีไปเลยเดี๋ยวเราจะปิดเก็บวงแขนเสื้อก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราขอตัดแยกชิ้นส่วนหน้ากับชิ้นส่วนหลังออกจากกันนะตัวนี้เป็นชิ้นส่วนหน้าตัดชิ้นหน้าชิ้นบนก่อนก็ได้นะทุกคนตัดเราก็ปิดได้เลยเสร็จแล้วเราจะมาปิดเก็บคอกันนะจากจุดตรงนี้นี่จุดตรงนี้เราจะวัดขีดเส้นมาเลยจากจุดคอที่เราเพิ่งวาดเมื่อกี้ขีดมาเราจะปิดอยู่ที่1 เซนติเมตรนะทุกคนวัด1 เซนติเมตรนะแล้วก็ขีดเส้นเลยเราปิดคอแล้วเราต้องมาวาดคอใหม่นะตอนนี้เรายังไม่ได้ทำตีเส้นเป็นเส้นติดกระดุมนะทุกคนจากจุดตรงเนี้ยเส้นกลางหน้าเราจะวัดออกมา 1.5 เซนติเมตรนะวัดออกมา 1.5 เซนติเมตรจากจุดตรงนี้นะก็ขีดออกมาเลยจนขีดออกมาเป็นเส้นตรงนะก่อนที่จะไปทำชิ้นหลังเดี๋ยวเราจะมาทำสากเสื้อของชิ้นหน้ากันก่อนนะวิธีการทำมันจะมีอยู่2 วิธีด้วยกันก็คือทำสากเสื้อคือแยกออกไปเลยหรือจะทำสากเสื้อในตัวก็ได้เราจะสอนวิธีการทำสากเสื้อในตัวนะจากจุดตรงนี้นะจุดที่ไว้เป็นที่เราทำตัวชิ้นยื่นสากยื่นที่เอาไว้สำหรับติดกระดุมเราจะวัดออกมา5 เซนติเมตรตรงจุดคอก็เหมือนกัน5 เซนติเมตรเลยทุกคนจากจุดตรงเนี้ยที่ตรงเนี้ยเป็นสากยื่นที่สำหรับติดกระดุมใช่ไหมทับเลยทับนะตัดคอเสื้อตรงนี้ก็เหมือนกันนี่ก็คือวิธีการทำสากเสื้อในตัวนะทุกคนแล้วก็วิธีการตัดสากเสื้อในตัวก็คือเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาทำชิ้นหลังให้เสร็จกันก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาตัดให้มันเสร็จรวดเดียวเลยจากจุดข้างคอตรงนี้ด้านหลังเราจะวัดออกมาเท่ากับข้างคอชิ้นหน้าเลยใครวัดออกมาชิ้นหน้าเท่าไหร่ชิ้นหลังก็ต้องวัดออกมาเท่ากันนะหรือจะจับอย่างนี้ก็ได้อันนี้คือชิ้นหน้านะจับชิ้นหน้าเนี้ยมาวางไว้อย่างเงี้ยมันจะได้เท่ากันแล้วก็ติ๊กนะต่อไปนะอันนี้คือเส้นกลางหลังใช่ไหมจากจุดคอเส้นหลังตรงนี้นะจุดคอหลังตรงนี้เราจะวัดลงมา 0.5 เซนติเมตรตรงนี้นะ0.5 เซนติเมตรโค้งคอด้านหลังได้เลยนะทุกคน
ต่อไปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาหาเกล็ดด้านหลังกันเพราะเดี๋ยวด้านหลังเราจะทำแบบจากเกล็ดด้านหลังเฉพาะแค่ด้านหลังเท่านั้นนะเพราะเสื้อตัวนี้ถ้าเกิดทุกคนสังเกตดีๆเสื้อตัวนี้มันจะมีการกระชับเข้ารูปนะทุกคนแต่มันไม่ได้เข้ารูปมากเหมือนเสื้อพอดีตัวนะดูจากเส้นเอวตรงนี้นะให้วัดรอบเอวนะทุกคนเอวใครได้เท่าไหร่ให้มาบวกรวมตัวนี้เราจะบวกรวมเอวอยู่ที่6เซนติเมตรนะทุกคนและนำมาหาร4นะทุกคนและชิ้นหลังต้องลบหนึ่งนะทุกคนพอลบ 1เสร็จแล้วให้นำมาบวกเกรดอีกบวกเกรด3เซนติเมตรหรือใครจะบวกเกรดน้อยกว่านี้ก็ได้นะทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็จากเส้นกลางนี้ให้วัดเข้ามาเลยตรงนี้มันจะเหลืออยู่นิดนึงเนี่ยทุกคนเราจะบอกวิธีการนะทุกคนว่าใครอยากจะทำเกรดเท่าไหร่นะลองดูนะว่าถ้าสมมุติว่าเราวัดใช่ไหมเราวัดรอบเอวแล้วความยาวของรอบเอวแล้วเราบวกเกรดไปแล้วมันเกินแบบเกินเส้นเนี่ยเส้นมาตรฐานที่เราวัดมาเราจะต้องลดเกรดลงนะทุกคนตรงนี้เราเหลืออยู่นิดนึงโอเคเราใช้3เซนติเมตรเลยจากจุดตรงนี้นะถึงจุดตรงนี้นะทุกคนวัดว่าได้เท่าไหร่ของเราได้วัดได้เท่าไหร่นะทุกคนให้หาร2หรือแบ่งครึ่งตัวนี้เราทำเกรดไว้3เซนติเมตรนะเราจะแบ่งจากจุดตรงนี้ที่เราแบ่งครึ่งออกไป 1.5 ข้างละ 1.5 นะติ๊กเอาไว้ก่อนนะแล้วก็ขีดเส้นที่เราแบ่งครึ่งมาจนถึงเส้นอกและก็ตีเกรดดูความยาวเกรดนะเราจะวัดนี่คือเส้นสะโพกบนและก็เส้นสะโพกจากเส้นเนี่ยเส้นสะโพกบนถึงเส้นสะโพกล่างวัดนะใครได้เท่าไหร่ให้นำมาหาร2หรือแบ่งครึ่งนะทุกคนก็จุดไว้ตรงนี้จะเป็นจุดปลายเกรดของเรานะขีดเส้นมาเลยแล้วก็จุดตรงนี้เป็นปลายเกรดแต่กลับมาดูนะว่าตอนนี้เราทำความยาวของเสื้ออยู่แค่สะโพกบนอยู่ตรงสะโพกบนนะแต่ถ้าเกิดสังเกตที่ว่าตรงเนี้ยตรงเกล็ดของมันมันจะออกเฉียงมากพอเวลาเราไปเย็บมันจะเย็บลำบากแล้วทำแบบเกล็ดมันจะพลิกอะไรอย่างนี้เราก็เลยตรงปลายเกล็ดตรงนี้นะตรงปลายเกล็ดตรงเนี้ยตรงจุดชายเสื้อตรงเนี้ยจะวัดออกมา 0.5 เซนติเมตรข้างละ 0.5 เซนติเมตรนะทุกคนข้างละ 0.5 เซนติเมตรนะตรงนี้นะเห็นไหมข้างละ 0.5 เซนติเมตรจุดตรงนี้เลยแล้วก็ขีดมาเลยขีดมาเป็นเส้นตรงเลยขีดมาถึงเส้นตรงจากจุดที่เราวัดออกมาข้าง 0.5 เซนติเมตรนะเชื่อมจุดว่าเส้นด้านข้างใหม่นะทุกคนว่าเส้นด้านข้างของเส้นด้านข้างใหม่อันนี้คือใช้เส้นด้านข้างเส้นสีดำนะกลับมาดูชิ้นหน้าก่อนนะทุกคนชิ้นหน้าตอนนี้เรายังไม่ได้ทำเส้นด้านข้างเราทำเหลือเอาไว้อยู่นะดูจากเส้นเอวด้านหลังตรงนี้นะว่าจากจุดเส้นมาตรฐานตรงนี้จนถึงเส้นที่เราวัดเข้ามาใหม่มันได้เท่าไหร่วัดนะทุกคนว่าได้เท่าไหร่ของเราจะอยู่ประมาณ 0.3 เส้นเอวตรงนี้เราก็ต้องวัดเข้ามาเท่ากับจากจุดตรงนี้ที่เราวัดเข้าไปกันและก็โค้งเส้นเอวใหม่ที่เราต้องทำอย่างนี้เพราะว่าตอนที่เราไปเย็บประกบชิ้นหน้าและชิ้นหลังกันนะด้านข้างตรงนี้มันจะได้ไม่บิดกันนะทุกคนมันจะได้แบบเวลาตัดออกมาก็คือชิ้นด้านข้างกับด้านหน้ากับด้านหลังมันจะเท่ากันเลยขีดเส้นด้านข้างใหม่วิธีการตัดชิ้นหลังนะปิดเกล็ดก่อนนะแล้วค่อยตัดตอนนี้เราทำตัวเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาทำปกเสื้อกันเดี๋ยวเราขอปิดตัวที่เป็นสาดเสื้อก่อนเนาะจะได้รู้ว่าเราจะเริ่มวัดจุดคอจากจุดไหนกันจุดคอหน้าเราจะเริ่มวัดจากจุดนี้เลยนะจุดที่เราทำตัวที่เป็นสาดยื่นออกมาสำหรับติดกระดุมจากจุดตรงนี้วัดเลยคอหน้าวัดได้เท่าไหร่นะตั้งสายวัดนะทุกคนให้ตั้งสายวัดนะของเราได้ 7.5 เราจะเขียนเอาไว้เผื่อเดี๋ยวเราลืมด้านหลังก็เหมือนกันวัดนะทุกคนว่าได้เท่าไหร่ให้ใช้วิธีก็คือตั้งสายวัดนะตัวนี้เราได้4
เราจะตีเส้นตั้งฉากมาเป็นแบบนี้อย่างนี้นะทุกคนวัดจากจุดตรงนี้เท่ากับความยาวของรอบคอที่เราวัดได้ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังรวมกันใครวัดได้เท่าไหร่ก็ให้ขีดเส้นออกมานะเมื่อเราได้ความยาวของปกเสื้อเรียบร้อยแล้วจากจุดตรงนี้เราจะวัดขึ้นไป2เซนติเมตรจนถึง4เซนติเมตรนะทุกคนใครที่อยากได้ปกเสื้อแบบว่าชิดคอหรือว่าโอบคอรอบคอให้ใช้ความสูง4เซนติเมตรใครที่อยากได้ปกเสื้อที่แบบไม่ต้องชิดคอมากไม่ต้องโอบคอมากให้ใช้อยู่ที่2เซนติเมตรหรือจะใช้เป็นกลางๆก็ได้นะทุกคนก็คือ3เซนติเมตรก็เวลาใส่ก็จะได้ใส่สบายๆหน่อยอันนี้เราจะขึ้นอยู่แค่3เซนติเมตรนะต่อไปความยาวของปกเสื้อตัวนี้นะใครวัดได้เท่าไหร่หาร2หรือแบ่งครึ่งนะและให้โค้งคอไปจนถึงจุดตรงนี้ที่เราวัดขึ้นมาตรงนี้นะเราจะทำปกเสื้ออยู่ที่3เซนติเมตรก็วัดขึ้นมาจากตรงนี้3เซนติเมตรนะตรงนี้นะและก็วัดจากตรงนี้ขึ้นมา3เซนติเมตรนี้เหมือนกันเราจะวัดออกมาจากตรงนี้คือ 1.5 เซนติเมตรนะและก็ขีดเส้นอย่างนี้นะทุกคนและเราจะโค้งจากตรงนี้จนมาถึงตรงนี้ให้ขนานกันนะจริงๆใครที่แบบกลัวแบบว่าโค้งปกเสื้อแล้วมันไม่ขนานกันใหญ่เกินน้อยเกินอะไรอย่างเงี้ยวิธีของเรานะอันนี้คือเป็นวิธีการทำปกเสื้อเราเพื่อที่จะให้ปกเสื้อตรงชิ้นบนตรงเนี้ยมันขนานไปกับชิ้นล่างวัดนะทุกคนวัดขนาดปกเสื้อว่าเมื่อกี้เราวัดไปปกเสื้อเราจะทำ3เซนติเมตรใช่ไหมก็วัดอย่างเงี้ย3เซนติเมตร3เซนติเมตรอย่างเงี้ยวัดขึ้นไปอย่างเงี้ยเลยเนี่ยวัดอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ไมโครเพื่อที่จะให้มันขนานกันเราขอใช้มือปกคอเสื้อจีนอะคือต้องเห็นไหมว่าเวลาปลายคอเสื้อมันจะออกมนๆนะจากจุดตรงเนี้ยวัดนะทุกคนว่าได้เท่าไหร่ก็ให้หารครึ่งเลยให้หารครึ่งแล้วก็วัดจากตรงนี้นะเท่ากับจุดตรงนี้ก็คือที่เราวัดได้ครึ่งหนึ่งเท่ากับจากตรงนี้นี่ครึ่งหนึ่งตรงนี้แล้วก็โค้งปลายปกได้เลยใครจะใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะทุกคนโค้งปลายปกตรงนี้ให้ไปชนครึ่งที่เราแบ่งครึ่งจากจุดนี้จนมาถึงจุดนี้เห็นไหมเราก็จะได้ปลายปกโค้งลักษณะสวยๆแล้วเส้นสีเขียวเนี่ยก็คือเส้นปกของเราตรงนี้เป็นเส้นสันทบนะทุกคนสันทบเวลาเราวางผ้าเราต้องพับผ้าครึ่งหนึ่งกันก่อนนะปัดได้เลยเราลืมบอกว่าเวลาตอนที่โค้งอ่ะขนาดของปกเสื้อมันอาจจะยาวกว่ารอบคอจริงให้เราวัดความยาวของปกเสื้อใหม่นะว่าได้เท่ากับรอบคอของเสื้อไหมใช้นะทุกคนตั้งสายวัดแล้วก็วัดตรงนี้ของเรามันจะต่างกันอยู่ที่ 0.2 เซนติเมตรก็วัดตรงนี้นะเข้ามา 0.2 เซนติเมตรต่างกันเท่าไหร่นะทุกคนก็ให้วัดปรับปกเสื้อนะเราก็จะปรับนะแล้วก็ตัดได้เลยอันนี้เราก็จะได้ปกเสื้อคอจีนหรือปกเสื้อคอตั้งแขนเสื้อเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราจะมาทำแขนเสื้อกันเริ่มแรกเราจะมาวัดวงแขนเสื้อด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก่อนนะว่าได้เท่าไหร่เหมือนเดิมเลยทุกคนเวลาวัดอาจจะต้องตั้งสายวัดนะว่าได้เท่าไหร่นี่12ตรงนี้เราได้13เราจะมาทำแขนเสื้อกันทุกคนเราจะทำแขนเสื้อที่เข้ารูปเราจะใช้รอบต้นแขนเสื้อในการทำนะแต่ก่อนเราเคยสอนวิธีการทำแขนเสื้อที่เป็นแขนเสื้อสี่เหลี่ยมไปแล้วทุกคนรู้สึกว่ามันยากมากแล้วเราก็เลยจะมาสอนวิธีการทำแขนเสื้อแบบใหม่กันจากตรงนี้ตรงมุมกระดาษด้านบนนะเราจะวัดลงมา5เซนติเมตรแล้วก็วัดลงมายาวกึ่งกลางนะทุกคนกึ่งกลางกระดาษตรงนี้นะวัดลงมาเท่ากับความยาวของแขนเสื้อวัดลงมาเท่ากับความยาวของแขนเสื้อและก็ขีดเส้น
ตรงนี้นะเราจะวัดออกไปจากตรงนี้นะโดยให้ใช้รอบต้นแขนบวก5และก็หาร2นะทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็ให้วัดออกไปจากตรงนี้ออกไปเท่ากับที่เราคำนวณได้และก็ขีดเส้นมาเลยทุกคนฝั่งนี้ก็เหมือนกันเมื่อเราได้จุดจากตรงนี้แล้วนะทุกคนต่อไปนะเราจะมาดูวงแขนเสื้อกันที่เราวัดไว้นะทุกคนว่าได้เท่าไหร่ของเราได้25ขอติ๊กเอาไว้ก่อนเนาะเราจะนำ25หรือวงแขนเสื้อที่เราวัดไว้ทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังนำมาหาร2เราจะ 2.5 จากจุดตรงนี้นะเฉียงลงไปให้ได้เท่ากับเส้นที่เราคำนวณได้ต้องให้ไปตัดกับจุดเส้นที่เราวัดกรอบตรงนี้เอาไว้นะทุกคนเฉียงไปเลยอย่างนี้ได้เท่าไหร่ 12.5 ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะทุกคนและก็ตีเส้นไปเลยอย่างนี้ไหมฝั่งเนี้ยจะเป็นฝั่งด้านหน้าเดี๋ยวเราจะเขียนให้ว่าเป็นหน้าตรงเนี้ยจะเป็นด้านหลังจากจุดตรงเนี้ยเราจะแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันนะวัดนะว่าใครได้เท่าไหร่แบ่งนะทุกคนแบ่งนะว่าได้เท่าไหร่ก็คือแบ่งออกมาแบ่งตรงนี้เป็น3ส่วนเท่าๆกันนะตรงนี้ก็เหมือนกันฝั่งด้านชิ้นด้านหลังก็เหมือนกันก็แบ่งให้เป็น3ส่วนเท่าๆกันแบ่งให้เป็น3ส่วนเท่าๆกันอย่างนี้นะทุกคนมาดูชิ้นส่วนด้านหน้าตรงนี้นะเราจะนับตรงนี้นะเป็นชิ้นส่วนที่1ที่มันติดกับอยู่ตรงกลางวงแขนตรงเนี้ยกลางแขนเสื้อตรงเนี้ยชิ้นส่วนด้านหน้าชิ้นส่วนที่1ตรงนี้นะเราจะตีเส้นขึ้นไปตีเส้นตั้งฉากขึ้นไปนะทุกคนนะจากจุดที่เราตีเส้นขึ้นไปจากจุดตรงนี้นะที่ส่วนที่1เราจะตีเส้นทะแยงลงมาจนถึงตัดจุดเนี่ยส่วนที่3ตรงเนี้ยส่วนที่3ตรงเนี้ยอย่างเงี้ยทุกคนอย่างนี้ต่อไปตรงนี้นะทุกคนตรงนี้นะให้ตีเส้นตั้งฉากจากตรงเนี้ยทะแยงลงมาตรงเนี้ยให้มาตัดกับเส้นนี้เนี่ยเส้นเนี้ยตัดกับเส้นเนี้ยไหมเสร็จแล้วให้วัดนะว่าได้เท่าไหร่ให้หาร2หรือแบ่งครึ่งนะแบ่งครึ่งเส้นนี้นะขีดเอาไว้ก่อนนะตรงนี้นะต่อไปนะจากจุดตรงนี้นะที่เราตีเส้นทะแยงลงมาหรือส่วนที่3ตรงเนี้ยตีเส้นทะแยงตีเส้นตั้งฉากขึ้นไปชนกับเส้นนี้นะและก็วัดนะครึ่งวัดนะว่าได้เท่าไหร่ให้หาร2หรือแบ่งครึ่งและก็จะโค้งวงแขนส่วนด้านหน้าก่อนนะโค้งนี่จนมาถึงจุดตัดตรงนี้นะอันนี้คือจุดตัดตรงนี้นะต่อไปนะทุกคนเราจะมาทำชิ้นส่วนด้านหลังกันเราจะกำหนดจุดนี้นะที่ใกล้กับจุดกึ่งกลางตรงนี้เป็นส่วนที่1ส่วนที่2และส่วนที่3นะทุกคนส่วนที่1ให้ตีเส้นขึ้นไปตั้งฉากขึ้นไปอย่างนี้เลยนะทุกคนนะและส่วนที่3ตรงนี้นะให้เราแบ่งครึ่งวัดนะได้เท่าไหร่แล้วก็หาร2หรือแบ่งครึ่งได้เลยนี่นะส่วนที่3เราแบ่งครึ่งตรงนี้นะที่เราแบ่งครึ่งให้ตีเส้นเฉียงหรือเส้นทะแยงจากจุดเนี้ยที่เราวัดส่วนแรกขึ้นไปตรงเนี้ยมาถึงจุดที่เราแบ่งครึ่งเอาไว้ตรงนี้นะส่วนที่3ที่เราแบ่งครึ่งเอาไว้อย่างนี้เลยตรงนี้ก็จะเป็นจุดตัดเหมือนเดิมเลยทุกคนจากจุดส่วนที่1ตรงนี้ที่เราตีเส้นไปให้ตีเส้นตั้งฉากไปโดนเส้นเฉียงตรงนี้แบ่งครึ่งเลยแบ่งครึ่งนะนี่แล้วก็จุดเอาไว้ตรงนี้ก็เหมือนกันนะทุกคนจากจุดตรงนี้ให้ตีเส้นตั้งฉากมาโดนเส้นตรงนี้เส้นที่เราเฉียงเอาไว้ตีเส้นตั้งฉากมาเลยทุกคนและก็แบ่งครึ่งนะแบ่งครึ่งตรงนี้เสร็จแล้วให้โค้งวงแขนส่วนด้านหลังได้เลย
โค้งให้มันตัดกันนะทุกคน จากตรงนี้เสร็จปุ๊บก็โค้งจากจุดตัดตรงนี้นะจากจุดตัดตรงนี้โค้งมาโดนเส้นตรงนี้นะที่เราแบ่งครึ่งเอาไว้จนมาถึงจุดตรงนี้หามุมองศาของไม้บรรทัดให้มันได้นะแล้วก็ใช้มือช่วยก็ได้ให้เส้นมันเชื่อมกันต่อไปนะเรายังไม่ได้ทำปลายแขนเสื้อวัดนะทุกคนว่าข้อมือของเราได้เท่าไหร่แต่ไม่ใช่ให้วัดตรงข้อมือเลยนะทุกคนไม่ได้วัดตรงข้อมือเลยนะให้วัดเนี่ยจากตรงเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าตรงฝ่ามือตรงสันตรงฝ่ามือตรงเนี้ยว่าวัดได้เท่าไหร่เช่นของเราวัดได้อย่างเงี้ยวัดนะทุกคนให้มันเนี้ยแล้วก็อาจจะให้บวกรวมไปสัก3 เซน5 เซนหรือแล้วแต่ว่าใครชอบความสบายนะเราก็จะทำอยู่ประมาณ22ใช้รอบปลายแขนบวกรวมตามใจชอบเลยว่าใครชอบเท่าไหร่ของเราจะบวกรวมอยู่ที่5 เซนติเมตรนะก็จะได้22นำ22มาแบ่งครึ่งนะทุกคนก็ตีออกไปให้ได้เท่ากับข้างละเท่ากันก็คือตีออกไปข้างละ11 เซนติเมตรแล้วก็ตีปลายแขนเสื้อแล้วก็ตีมาอย่างนี้ก็ได้ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปวนแขนเสื้อกัน อันนี้เราไปตัดชิ้นส่วนแขนเสื้อมาแล้วนะเราจะมาวนหัวแขนเสื้อกันวนนะทุกคนอันนี้ด้านหน้านะจุดเอาไว้ตรงนี้และก็วนแขนด้านหลังกันตรงนี้มันจะต่างกันอยู่ประมาณ1 เซนติเมตรก็ใช้ได้นะทุกคนก็คือถ้ามันต่างกันอยู่1 เซนติเมตร2 เซนติเมตรเนี่ยก็ใช้ได้ก็ไม่ต้องมีการปรับอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปเข้าแขนเสื้อเราจะต้องมีการลูดหัวแขนเดี๋ยวคลิปหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเย็บแอบกระซิบด้วยนะคะว่าเราจะมาแจกแพทเทิร์นเสื้อตัวนี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะทุกคน